สวัสดีครับผมชื่อต้านันคุณภัคพัฒน์พรภพครับรับบทเป็นมาเก๊าขาวมึงทำไรเสือกที่อะไรนักหนาวะก็ให้อาหารปลาอยู่ดีอ่ะไอ้นี่มันก็มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะมันก็มาปักเก๊าอ่ะมาเก๊าจะเป็นลูกคนเล็กของตระกูลรองจะเป็นเหมือนแบบเป็นรองในทุกๆด้านนะครับก็จะไม่ได้เด่นแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยขาดความอบอุ่นแล้วก็ขาดความสนใจจากพ่อเขานะครับแล้วก็จะมีความเกลียดตระกูลหลักอยู่เพราะว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อเขาไม่สนใจเขาคนเดียวที่เขาจะพูดคุยด้วยได้ก็คือจะมีพี่ชายของเขานะครับคือเวกัสซึ่งจะเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาในหลายๆด้านนิสัยของมาเก๊าก็จะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ใจแล้วก็โวยวายชอบโวยวายนะครับแล้วก็มันแตกต่างจากผมไหมมันก็แตกต่าง อยู่นิดหน่อยแต่ว่ามันก็จะมีมุมเหมือนกันผมว่ามาเก๊ามันเหมือนเป็นความมันเป็นมาเก๊าเป็นเหมือนสัญชาตญาณของคนในเวลาที่เขาต้องการความสนใจอะครับก็จะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะต้องการให้คนอื่นสนใจเขาก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีที่ได้เล่นเป็นคนนี้เพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่ไม่แคร์มาตรฐานสังคมเลยคือถ้าคนเนี้ยอยู่ในโลกความจริงผมว่าทุกคนเกลียดเขาแน่นอนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ก็อยู่ในโลกความเป็นจริงที่เหมือนแบบพวกเราก็ต้องการยอมรับจากสังคมก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ได้คิดเหมือนมาเก๊าแต่พอได้ลองเป็นมาเก๊าเนี่ยมันรู้สึกว่าขวางโลกบ้างก็ดีนะอะไรเงี้ยนะครับเป็นคนร้ายบ้างก็ดีมีเวิร์กช็อปครับกับครูหนิงซึ่งทำให้เรารู้ว่าตอนแรกที่เราคิดไว้เนี่ยคือมาเก๊าอะเด็กกว่าที่เราคิดตอนแรกไว้เยอะมากคือตอนแรกผมทำให้เขาดูแบบนึงเขาบอกว่าต้าต้องเด็กกว่านี้ต้องไม่มีเหตุผลกว่านี้ต้องโวยวายกว่านี้ครับแล้วมันก็แบบค่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆจนใช่เหมือนเราก็เชื่อว่าเราเป็นคนนั้นจริงๆเรารู้ว่าความจริงเขาต้องการอะไรเพราะผมว่าความต้องการของมาเก๊าก็คือความต้องการของทุกๆคนแล้วกันที่จะต้องการมีคนรับฟังต้องการมีคนให้ความสนใจนะครับแต่มาเก๊าจะเป็นแนวที่เปิดเผยออกไปเลยว่ากูต้องการนี่ก็จะเป็นแนวแบบโผงผางไม่แคร์ใครก็เรื่องการพูดให้ชัดขึ้นแล้วก็เข้าใจตัวละครว่าความจริงเขาต้องการอะไรในฉากนี้เขาทำไปเพื่ออะไรเข้าใจแนวคิดของเขาว่าเขาทำอย่างนี้เพราะว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่พยายามเล่นให้เหมือนเป็นสิ่งที่ตัวเองจะพูดเพราะว่าอันนั้นมันจะเป็นธรรมชาติที่สุดไม่ยากมากนะครับเพราะว่าคือผมกับพี่ไบเบิลเนี่ยคุยกันได้ก็เป็นเพื่อนกันรู้จักกันในระดับหนึ่งเวลาเข้าซีนอะไรเงี้ยครับก็เลยคุยกันได้ง่ายขึ้นมันไม่ต้องเกรงไม่ต้องเขินอะไรมากเท่าไหร่โอเคอย่างแรกเลยคืออยากขอบคุณก่อนที่ให้ต้าได้มีโอกาสดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่คอยทำให้ผมchallenge ตัวเองอยู่เสมอฝึกตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก้าวผ่านความยากความที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้เนี่ยไปเรื่อยๆส่วนที่อยากบอกกับมาเก๊าก็คือแบบอันนี้พูดกูมึงได้ไหมโอเคกูว่ามึงเป็นคนที่ดีนะแต่ว่าบางครั้งก็ต้องแบบเข้ากับสังคมนิดนึงอย่างนี้มันก็อาจจะเยอะไปหน่อยชอบที่ไม่แคร์เสียงสังคมมากรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยเวลาของโลกเราตอนเนี้ยมันต้องการคนแบบมาเก๊าเพราะว่าเป็นคนที่ตั้งคำถามแล้วเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เพราะว่าเขาไม่ยอมแล้วก็มึงดาร์กนะดาร์กอยู่นะแต่ก็เข้าใจหวังว่าเราจะได้พัฒนากันไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้โชคดีขอบคุณครับโอเคก็ฝากติดตามนะครับ KinPorsche The Series ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามมาเก๊าด้วยมันจะมาไม้ไหนอย่าด่ากันแรงนะครับ โอเคสวัสดีครับ